แนนคะผมขอกอดคุณได้ปะค่ะผมขอโทษนะเรื่องอะไรคะทุกเรื่องที่ผมทำกับคุณนะว่าไงออกมาเจอเราที่อาร์สเปซหน่อยเรามีอะไรอยากจะคุยด้วยแนนรู้หรือเปล่าว่าเธอนัดเราไปเจอไม่รู้แต่เราก็หวังว่าเราจะไม่บอกแนนถ้าอย่างขึ้นมาแบบนี้ไหนลองดูสิโอเคคือตอนเมื่อกี้ที่ซ้อมรวมคือแขนมันไม่ลายมันไม่เท่ากันนึกออกปะเพราะฉะนั้นเอาใหม่เอาลงใหม่เราขึ้นมาฟึ๊บเสร็จทีนี้หัวนะหัวเราใช่ไหมวันนี้มีนัดพี่โซเดี๋ยวแนนมานะไปธุระแป๊บนึงจอยอาร์สเปซของเธอก็สวยดีนะเสียดายที่วันเปิดเนี่ยเป็นแนนได้เต้นแทนที่จะเป็นเราอยากหยุดความสัมพันธ์แบบนี้หรอทำไมในเมื่อเราเริ่มทุกอย่างมาด้วยกันจะมาทิ้งกันไว้กลางทางแบบนี้ได้ไงยังไงเนี่ยนะไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องจบไม่ว่าจะช้าหรือเร็วมันไม่มีทางหรอกนะที่ไอ้3 คนเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้ไปตลอดชีวิตอะทำไมจะไม่ได้อะตอนนี้แนนก็ให้เราไปอยู่ห้องเธอแล้วไงมันก็คือสัญญาณที่ดีว่าเดี๋ยววันหนึ่งแนนก็จะชินไปเองกับการที่เราอยู่3 คนแบบนี้อะมองไม่ออกใช่ไหมว่าเขาไม่ได้เต็มใจอะแล้วไงอะไม่สนแล้วถ้าวันหนึ่งแนนจะโวยวายอะไรขึ้นมาเราก็พูดได้ไงว่ามันเป็นไอเดียแนนเองไม่มีใครบังคับอะไรซะหน่อยจะกลัวอะไรอ่ะเราน่าจะมองออกตั้งแต่แรกนะว่าเธอแม่งเป็นคนมองไม่เห็นใครเลยนอกจากตัวเองอะใครที่เธอว่านี่ใครเหรอฮะเธอหรือว่าแนนอ๋อนี่คือจะหยุดทุกอย่างเพราะว่าอยู่ๆก็แคร์แนนขึ้นมาเหรอไม่ใช่อยู่ๆแต่ว่ารู้สึกมานานแล้วและรู้สึกมากด้วยจนเรารู้สึกผิดว่าเราจะปล่อยให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปเนี่ยนะ
รู้สึกนานแล้ว นานยังไงอะเธอเพิ่งรู้จักแนนเองจะไปรู้สึกอะไรมากมายจะบ้าหรือเปล่าฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับเวลา มันอยู่ที่ว่าใครทำให้เรารู้สึกมากกว่า และอีกอย่างเนี่ยนะ ที่เราเลือกที่จะปล่อยแนนไปวันเนี้ยเพราะวันนี้เรายังแค่รู้สึกดีกับเขา แต่ถ้าวันหนึ่งเรารักเขาขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เราจะปล่อยเขาไปไม่ได้ ก็นั่นไง ถ้าปล่อยเขาไปไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันไปเลยไง อยู่ด้วยกัน3 คนตลอดชีวิตไปเลยไง นั่นคือสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่หรอ เข้าใจใหม่ก่อน ความรักมันเป็นเรื่องของ2 คนไม่ใช่3 คน แล้วถ้าวันหนึ่งมันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยถ้าจะไม่มีค่าอะไรในชีวิตเราเลยเว้ย ได้ งั้นเธอคิดไว้หรือยังว่าหลังจากนี้จะทำยังไงต่อ แนะนำให้เอาไหมไปสารภาพกับแนนเลยว่าที่เธอไปจีบแนนเนี่ยเป็นเพราะแผนของเรา แผนของเราที่อยากให้แนนมาอยู่ในความสัมพันธ์3 คนแบบเนี้ยเผื่อแนนมันจะตกใจ แล้วก็หนีไปเลย เธอจะได้ไม่ต้องเสียแรงทำอะไรให้มาก ใช่ไหมแนน แนน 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 ผมขอโทษ แนน ขอโทษ ฮะ ใจเย็นๆก่อนแนน แนนฟังเราก่อนนะ ฟังอะไรจะให้แนนฟังอะไรแนนฟังมามากพอแล้ว ถ้าอยากปล่อยแนนไปก็ปล่อยไปดิ แค่ปล่อยแนนไปก็พอ เข้าใจปะสมใจหรือยังอะอยากปล่อยแนนไปไม่ใช่เหรอ ทีเนี้ยแนนไปแล้วไปรับไม่กลับมาแน่ แนนมาที่นี่ได้ยังไง นี่เรียกแนนมาที่นี่ใช่ไหม เปล่านะ เราแค่ลงสตอรี่อะลงใน close friend ด้วยอ๋อแต่เรามีแนนเป็น close friend แค่คนเดียว นี่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจแล้วไม่รู้ด้วยว่าแนนจะมา แล้วก็มาได้ยินทุกอย่างพอดีเลยอะบังเอิญสุด ตอนแรกเราคิดว่าเราจะปล่อยแนนไปแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ววะ ๆโอ๊ยเอาเลยตามสบาย แนนมันไม่กลับมาหรอก เต็มที่ไปเลยจ้า พี่อ้อยพี่ชอตคะ ตอนที่แนนบอกพี่ๆว่าแนนรู้ว่าเขา2 คนมีอะไรกันลับหลังแนน แต่แนนก็เลือกที่จะเดินต่อในความสัมพันธ์นี้ เพราะคิดว่าตัวเองจะเอาอยู่ แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าพอถึงเวลาที่ความจริงทุกอย่างมันปรากฏออกมา ว่าเขา2 คนไม่ได้แค่มีอะไรกันลับหลังเรา แต่เขาจงใจดึงเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์3 คนตั้งแต่แรก มันจะทำให้แนนเจ็บได้ขนาดนี้ เ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรับฝากข้อความที่ ฮัลโหลครับ คุณนิวคะ นี่แนนอยู่กับคุณหรือเปล่า พี่ติดต่อไม่ได้เลย เปล่าครับ ผมก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันครับ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ย ครับ งั้นคุณมาหาพี่ที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันคิด โอเคครับ รู้จักกันด้วยเหรอ ใช่ รู้จักดีด้วย จะเรียกว่าเราเป็นคนอื่นก็ไม่ถูกนะ เพราะถึงเราสองคนจะรู้จักกันช่วงสั้นๆเนี่ย แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำมากไม่ใช่หรอ แก เวลาแบบนี้จะเลือกอีก ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันเลือกแล้วว่าฉันจะไปอยู่ที่ไหน นี่แฟนมึงเปล่าวะ เห็นนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวอ่ะ จะพาฉันไปไหน ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย สุดท้ายมันก็ต้องจบอยู่ดี